Yeah, we start on 21 this Friday. We have 3 months, 3 weeks preparation. This is time enough for a good preparation. Basically, the first 2 weeks we are gonna focus on the physical condition of the player. We have to extremely take care of the physical condition, mental condition of the player, because they just finished the league. The level of the tiredness should be high for sure. The charge, the load of the training should be low or very high. จะเริ่มเก็บตัวฝึกซ้อมตั้งแต่วันศุกร์นี้นะคะเป็นเวลายาวทั้งหมด3สัปดาห์ซึ่งในช่วงของจริงๆแล้ว2สัปดาห์เนี่ย2สัปดาห์แรกของช่วงที่เข้าแคมป์เนี่ยค่ะก็จะเป็นหลักๆคือจะเน้นเรื่องของการทำสภาพร่างกายเพราะว่านักกีฬาที่เรียกมาเข้าแคมป์เนี่ยเพิ่งจะผ่านศึกหนักหน่วงจากการแข่งลีกในประเทศค่ะแล้วก็เป้าหมายนอกจากก็จะไม่ได้ซ้อมหนักมากค่ะแต่เน้นไปเรื่องของการรักษาสภาพร่างกายแล้วก็มุ่งไปที่การปรับ mindset คือมีจุดมุ่งหมายเรื่องของการสร้างแชมเปี้ยน mindset ก็คือให้มีความที่มุ่งมั่นอยากเอาชนะค่ะเนื่องจากเป้าหมายสูงสุดก็คือต้องเป็นแชมป์ค่ะ Well, we are aware that every single tournament we play, we are one of the main candidates. In this case, we are the main candidate to win, reach the trophy. However, at this time, Indo, Vietnam, they are still not at the same level, but very, very close. There is a minimum gap between Thailand, Indo, and Vietnam. They are training hard. They have very good international coaches, technical staff. The league are professional with foreigners, so very similar to Thailand. Don't forget that the last result between us with Indo, we draw. With Vietnam, against Vietnam, we only defeat them by 1 goal gap. ค่ะก็จริงๆแล้วถ้าเกิดให้มองตัวเองเนี่ยค่ะไทยก็เป็นทีมตัวเต็งในทุกๆการแข่งขันอยู่แล้วโดยเฉพาะระดับในระดับอาเซียนใช่ไหมคะก็เราก็ในส่วนทีมที่ไม่ได้เรียกว่ากังวลแต่ว่าเป็นทีมที่น่าจับตามองเนี่ยก็คือว่ามีอินโดกับเวียดนามซึ่งถ้าเทียบมาตรฐานกันแล้วเนี่ยในประเทศเขาเนี่ยค่ะก็มีลีกที่แข็งแกร่งแล้วก็ทีมงานโค้ชหรือทีมงานสตาฟเนี่ยก็มีความเป็นมืออาชีพเป็นระดับ international แล้วก็จากสถิติที่ผ่านมาค่ะเราเล่นกับอินโดเนี่ยเราเสมอมา3 ครั้งติดเลยแต่ว่าเวียดนามเนี่ยเราชนะเขาแต่ว่าชนะแค่ประตูเดียวใช่เพราะฉะนั้นก็พูดได้ว่าเป็นทีมที่ไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกันหรอกแต่ว่าช่องว่างห่างกันไม่มาก